สวัสดีค่ะดีไซน์บายวันคลิปนี้เราจะมาสร้างแพทเทิร์นชุดเดรสปกเทเลอร์นะคะรายละเอียดและขั้นตอนการทำจะค่อนข้างเยอะนิดนึงแต่ก็ไม่ยากเกินไปสำหรับมือใหม่ทำตามได้ค่ะและอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะริมกระดาษวัดเข้า 2.5 เซนขีดเป็นเส้นกลางหน้านะคะริมกระดาษวัดเข้า 7 เซนจุดไว้เส้นกลางหน้าวัดเข้า 6.5 เซนขีดเป็นเส้นคอค่ะจากเส้นคอวัดเข้า 34 เซนบวกรวมเส้นคอด้วยนะคะขีดเป็นเส้นเอวจากเส้นคอถึงเส้นเอวแบ่งครึ่งขีดเป็นเส้นอกจากเส้นคอถึงเส้นอกแบ่งครึ่งขีดเป็นเส้นบ่านะคะจากเส้นเอววัดเข้า 10 เซนวัดเข้าไปอีก 10 เซนขีดเป็นเส้นสะโพกบนขีดเป็นเส้นสะโพกล่างจากเส้นกลางหน้าวัดเข้า 9 เซนขีดเป็นเส้นอกห่างนะคะอกสูง 21 เซนรอบอก 82 นะคะ82บวก8หาร 4จะได้ 90 หาร 4 เท่ากับ 22.5 บวกด้วย 1 เท่ากับ 23.5 เซนจากเส้นกลางหน้าวัดเข้า 23.5 เซนจุดไว้นะคะสะโพก 90 บวก 8 หารด้วย 4 เท่ากับ 98 หาร 4 จะได้ 24.5 บวก 1 เซนเท่ากับ 25.5 เซนจากเส้นกลางหน้าวัดเข้า 25.5 เซนแล้วขีดเป็นเส้นข้างเส้นเอววัดเข้า 2 เซนนะคะวาดโค้งเส้นเอวด้านข้างเส้นคอแบ่งครึ่งนะคะขีดเส้นตรงไหล่กว้าง 34 หาร 2 เท่ากับ 17 เซนวัดจากเส้นกลางหน้า 17 เซนแล้วขีดเป็นเส้นไหล่เส้นไหล่แบ่งครึ่งขีดเชื่อมจุดอกเกล็ดไหล่รอบอก 82 หาร 2 เท่ากับ 41 หารด้วย 10 จะได้ 4.1 เกล็ดไหล่กว้าง 4.1 นะคะขีดเชื่อมจุดอกปิดเกล็ดไหล่นะคะขีดเส้นตรงออกไป
วัดไหล่กว้างใหม่บาหน้า30หารด้วย2เท่ากับ15บวก 0.5 เซนจะได้ 15.5 เซนจากเส้นกลางหน้าวัดเข้า 15.5 เซนแล้ววาดโค้งวงแขนเปิดเกร็ดไหล่ไว้ก่อนนะคะจากจุดอกวัดลงมา8เซนขีดเส้นตรงไว้จากเส้นอกห่างวัดออก 1.25 เซนอีกข้างวัดออก 1.5 เซนเส้นเอววัดออกข้างละ 1.5 เซนแล้ววาดโค้งเป็นเส้นเกล็ดนะคะจากเส้นเอววัดลงมา15เซนขีดเชื่อมเส้นเกล็ดตัวเสื้อเสร็จแล้วเราจะต่อความยาวกระโปรงนะคะวัดจากเส้นสะโพกลงมา35เซนขีดเป็นเส้นความยาวกระโปรงเดรสยาวรวมแล้วจะได้96เซนจากเส้นกลางหน้ามาถึงจุดนี้วัดที่เส้นความยาวกระโปรงเท่ากันขีดเป็นเส้นข้างจากเส้นข้างวัดออก6เซนตีบานชายกระโปรงชายกระโปรงวัดขึ้น1เซนขีดเส้นโค้งชายกระโปรงชิ้นหน้าเสร็จแล้วเรามาต่อที่ชิ้นหลังกันเลยนะคะริมกระดาษวัดเข้า2เซนแล้วก็จากริมกระดาษวัดเข้า7เซนขีดเป็นเส้นคอสูงไหล่กว้าง17เซนริมกระดาษวัดเข้า17เซนนะคะวัดลงมา 3.5 เซนขีดเป็นเส้นไหล่เส้นเอววัดเข้า1เซนขีดเชื่อมจุดสะโพกล่างขีดเชื่อมเส้นคอนะคะรอบอก82บวก8หาร4จะได้90หาร4เท่ากับ 22.5 ลบด้วย1จะเท่ากับ 21.5 เซนจากริมกระดาษวัดเข้า 21.5 เซนสะโพก90บวก8หาร4จะได้98หาร4เท่ากับ 24.5 ลบด้วย1จะเท่ากับ 23.5 เซนจากริมกระดาษวัดเข้า 23.5 เซนขีดเป็นเส้นข้างเส้น A วัดเข้า2เซนวัดโค้งเส้นข้างเส้นเอวจากจุดนี้มาถึงจุดนี้แบ่งครึ่งจากริมกระดาษวัดถึงจุดแบ่งครึ่งได้เท่าไหร่วัดที่เส้นสะโพกเท่ากันขีดเส้นเชื่อมจุดเกล็ดเอวกว้าง3เซนจากเส้นเอววัดลงไป15เซนขีดเชื่อมจุดเป็นเส้นเกล็ดนะคะ
แบ่งครึ่งที่เส้นไหล่ ขีดเชื่อมจุด เส้นอกวัดขึ้น4 เซน ขีดเป็นเส้นเกรด บานหลัง32 หาร 2 เท่ากับ 16 บวกด้วย 0.5 จะได้ 16.5 เซน ริมกระดาษวัดเข้า 16.5 เซน วาดโค้งวงแขน ความยาวกระโปรงนะคะ วัดความกว้างของสะโพก ชายกระโปรงวัดเท่ากัน ขีดเป็นเส้นข้าง เส้นข้างวัดออก 6 เซน ขีดเส้นบานชายกระโปรง วัดขึ้น 1 เซน แล้ววาดโค้งชาย ตัดแยกแพทเทิร์นชิ้นหน้าและชิ้นหลังออกมานะคะ มาดูแพทเทิร์นชิ้นหน้ากันต่อเลยนะคะ ปิดเกล็ดไหล่ก่อนเลยค่ะ ปิดเกล็ดไหล่เสร็จแล้วเราจะเติมกระดาษส่วนนี้ เราจะเริ่มทำปกกันนะคะ วัดจากเส้นคอเข้า 1.5 เซน วัดออก 0.5 เซน จากเส้นคอวัดลงมา 9 เซน ขีดเส้นเชื่อมจุด เส้นนี้จะเป็นเส้นพับปกนะคะ นำไหล่หลังมาชนกับไหล่หน้า วัดเส้นคอให้ตรงกัน เส้นไหล่ด้วยนะคะ เส้นคอหลังวัดเข้า 1 เซน วาดโค้งคอหลังนะคะ วัดความกว้างของคอหลัง วัดความกว้างของคอหลังไว้แล้วจะได้ 9 เซน มาดูปกคอหน้ากันนะคะ จากเส้นไหล่จุดนี้วัดขึ้นไปเท่ากับ 9 เซน บวก 0.5 จะได้ 9.5 เซน แล้ววัดวนออกไป 9.5 เซนเท่ากัน จากเส้นตรงวัดออกไป 5.5 ขีดเส้นตรงไว้ ขีดเส้นเชื่อมจุดคอนะคะ วางไม้บรรทัดให้เป็นมุมฉาก วัดออก 2.5 เซน จุดไว้ วัดยาวรวมกันให้ได้ 7 เซน แล้วขีดเส้นตรงขนานกันยาวมา 5 เซนนะคะ ขีดเส้นตรงขนานกัน วัดมา 7 เซน จากเส้นไหล่วัดเข้า 4 เซน จุดไว้ เส้นคอวัดขึ้น 1 เซน ขีดเชื่อมจุด จากเส้นพับวัดออกไป 3 เซน แล้ววัดยาวรวมกัน 11.5 เซน จุดนี้วาดเชื่อมเป็นปกล่าง
เส้นพับปกจะเป็นกระดุมเม็ดแรกนะคะจากปลายปกวัดเข้า 4.5 เซนขีดเส้นตรงวัดความกว้าง 4.5 เซนขีดเส้นเชื่อมปกนะคะวาดโค้งเชื่อมจุดปกเราจะ Copy ปกบนออกมานะคะเส้นปกกลางหลังกลิ้งรอบเส้นนี้มาถึงจุดนี้แล้วก็จุดนี้ Copy ได้ปกแล้ว เส้นคอหน้าวัดได้เท่าไหร่ วัดที่เส้นปกยาวเท่ากันนะคะ จุดเป็นเส้นคอไว้นะคะ วัดความยาวคอหลัง 9 เซน แล้วขีดเส้นปกใหม่เส้นนี้คือเส้นคอจริงนะคะ จุดปก ปกของเราเสร็จแล้วนะคะ เส้นนี้คือเส้นคอ ใช้สำหรับวางผ้าให้เป็นเส้นตรง มาต่อกันที่วงแขนนะคะ เส้นไหล่วัดเข้า 1 เซน เส้นข้างขีดเส้นตรงขึ้นไป 2 เซนนะคะ แล้ววาดวงแขนใหม่ เราจะได้เดรสแขนกุดนะคะ วัดไหล่หลังให้เท่ากับไหล่หน้า จากเส้นข้างวัดขึ้นไป 2 เซน แล้ววาดโค้งวงแขนหลังใหม่นะคะ เราจะแยกแพทเทิร์นเกร็ดชิ้นหน้าก่อนนะคะ จากจุดอกวาดโค้งไปที่เส้นบ่า เส้นอกห่างกว้างเท่าไหร่ วัดที่ชายกระโปรงเท่ากัน ขีดเส้นตรง แล้วเราจะตัดแยกตามเส้นนี้ออกมา วิธีแยกบานชายกระโปรงนะคะ เติมกระดาษ แปะเทปกาวไว้ วัดออกไป 6 เซน ขีดเส้นบานชาย ชิ้นนี้ขีดเส้นตรงออกไป 6 เซน
ขีดเส้นบานชายตัดแยกกระดาษออกมาค่ะส่วนนี้เราจะวัดขึ้น 0.5 เซนแล้วขีดเส้นแต่งชายใหม่นะคะมาต่อกันที่ชิ้นหลังนะคะขีดเส้นตรงขึ้นไปถึงปลายเกรดจากจุดนี้เราจะวาดโค้งไปที่เส้นบ่าส่วนนี้ยกมาเท่ากันวาดโค้งเกรดใหม่นะคะเกรดนี้ไม่ใช้แล้วเปลี่ยนมาเป็นเกรดนี้นะคะริมกระดาษวัดถึงเส้นเกรดที่ชายกระโปรงวัดเท่ากันขีดเส้นตรงตัดแยกตามเส้นนี้เลยค่ะเติมกระดาษแปะเทปกาวไว้ขีดเส้นตรงและวัดออกไป6 เซนขีดเส้นบานชายขีดเส้นตรงและวัดออกไป6 เซนขีดเส้นบานชายนะคะตัดแยกกระดาษออกมาชายกระโปรงส่วนนี้เราจะวัดขึ้น 0.5 เซนขีดเส้นแต่งชายใหม่ให้สวยงามนะคะมาต่อกันที่สาบด้านในเลยค่ะจากเส้นคอวัดเข้า5 เซนจุดไว้ที่เส้นเอวจากริมกระดาษวัดเข้า 7.5 เซนชายวัดเข้าเท่ากันวาดเส้นสาบเชื่อมจุดตามเส้นสีชมพูนี้เลยนะคะเราจะก๊อปปี้ตามเส้นไหล่เส้นคอมาร์กเส้นปกไว้มาร์กที่เส้นพับปกกลิ้งให้รอบมาร์กเส้นสะโพกไว้นะคะมาร์กเส้นเอวกลิ้งให้รอบเมื่อเราก๊อปปี้เสร็จแล้วจะได้สาบด้านในแบบนี้ค่ะสาบคอด้านหลังจากเส้นคอวัดเข้า5 เซนวัดเข้า6 เซนวาดโค้งสาบคอหลังนะคะเราจะก๊อปปี้เส้นคอเส้นไหล่กลิ้งให้รอบจะได้สาบคอหลังที่เราก๊อปปี้ออกมาแบบนี้นะคะขั้นตอนสุดท้ายมาทำรังกระดุมกันค่ะกระดุมเม็ดแรกจะอยู่ตรงเส้นพับปกแล้ววัดลงมา 7.5 เซนเป็นความห่างกระดุมความกว้างของรังกระดุมขึ้นอยู่กับเม็ดกระดุมเล็กหรือใหญ่ตามชอบเลยนะคะแพทเทิร์นของเราก็จะมีแพทเทิร์นชิ้นหน้า
แพทเทิร์นชิ้นหลัง สาบชิ้นหน้า สาบคอหลัง และก็ปกนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม เจอกันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ